เราเป็นเพื่อนสนิทกันฉันเข้าใจคุณเป็นอย่างดีเลยแหละค่ะตอนนี้คุณคิดว่าฉันจะถามคุณว่าคุณทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงชรยาคนอื่นจะคิดยังไงกันถูกไหมไม่เอาหน้าชรยาไม่สำคัญหรอกว่าเราจะแต่งงานกันหรือเปล่าแต่เราเป็นเพื่อนกันนี่ในฐานะเพื่อนคุณบอกทุกอย่างกับฉันได้ตลอดเวลาที่คุณต้องการเลยนะคะไม่ว่าฉันจะชอบหรือเปล่าอาชีพผมแค่รู้สึกว่าผมกำลังทำสิ่งที่ผิดนะคุณคิดว่าฉันไม่เคยเป็นแบบคุณเหรอหมายความว่ายังไงคุณคิดว่าฉันลืมสายหิวได้ง่ายๆเหรอคะเป็นไปไม่ได้หรอกชรยาที่จะลืมรักแรกแต่มันก็สำคัญว้าวขนมลัดดูเต็มไปหมดเลยอ่ะโอ้ยเราอยากกินให้หนำใจเลยจริงๆนะเนี่ยจำได้ไหมว่าทำไมเราถึงเป็นเพื่อนกันเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ด้วยกันเราจะลืมความเศร้าไปฉันรู้ว่าเราไม่มีทางลืมรักครั้งแรกได้แต่เราแบ่งปันความเศร้าและช่วยกันให้ก้าวต่อไปได้แบบที่เพื่อนทำให้กันและนั่นคือสิ่งที่เราทำตั้งแต่เป็นเพื่อนกันคุณต้องเริ่มสนใจธุรกิจของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะธุรกิจของคุณที่คุณได้ละเลยมันไปอย่าคิดว่าฉันหวังอะไรในสิ่งที่ฉันทำเพื่อคุณเลยนะคะเปล่าเลยฉันแค่พยายามทำให้คุณรู้ว่าทุกคนต้องการเพื่อนอยู่ข้างๆโดยเฉพาะเมื่อหัวใจแตกสลายเพื่อนนะคะที่สามารถให้เหตุผลเราและทำให้เรารู้ข้อผิดพลาดช่วยเราผ่านความเศร้าโศกการแต่งงานนี้เป็นเพียงข้ออ้างมันเป็นแค่วิธีที่ทำให้มิตรภาพคงอยู่และดำเนินชีวิตไปเพื่อครอบครัวถ้าคุณยังไม่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะฉันจะไปคุยกับทุกคนฉันจะทำให้ครอบครัวของเราเข้าใจฉันแค่อยากให้คุณมีความสุขอาชีพเดียวผมจะไปกับคุณสุดรักล้นใจทุกวันเวลา1ทุ่มครึ่ง